วัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาพบกับกบอีกแล้วนะคะในรายการให้วีคเอนด์บายกบค่ะคุณผู้ชมค่ะให้วีคเอนด์บายกบในวันอาทิตย์นี้นะคะกบก็พามาเที่ยวค่ะวันหยุดแบบนี้เราก็ต้องหาสถานที่ท่องเที่ยววันนี้กบอยู่ที่เกาะช้างนะคะและสถานที่แห่งนี้ก็คือน้ำตกคลองพูนะคะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ของเกาะช้างที่สวยงามมากๆเลยนะคะเดี๋ยวกบจะพาไปชมภาพบรรยากาศของน้ำตกคลองพูแห่งนี้นะคะว่าจะสวยงามแล้วก็มีบรรยากาศแบบไหนบ้างนะคะเพราะดูแล้วแต่ละคนนั้นมีความสุขแล้วก็มีบรรยากาศแบบสบายๆค่ะผู้ชมค่ะก่อนที่เราจะขึ้นไปอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างจังหวัดตราดนะคะเราจะขึ้นไปชมน้ำตกคลองพูเนี่ยนะคะที่นี่เนี่ยนะคะเขาก็มีเรื่องกฎระเบียบมีข้อห้ามมีการปรับด้วยนะคะนี่นะคะห้ามเหล่านี้เนี่ยสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาติด้วยนะคะเวลาเราจะเที่ยวเราก็ควรจะสามัคคีนะคะแล้วเราจะเที่ยวอย่างมีความสุขค่ะไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่านี่แหละค่ะคือจุดเริ่มต้นของ100 เมตรแรกนะคะเราจะต้องเดินไปอีกถึง400 เมตรไม่เป็นไรสู้คือข้างล่างเนี่ยนะคะเขาบอกว่า500 เมตรแต่ตอนนี้ถึง300แล้วค่ะเดี๋ยวจะไปยืนยันว่า500ใช่หรือไม่น้ำตกคลองพูนะคะมีทั้งหมดด้วยกัน4ชั้นนะคะแต่ว่าคนส่วนใหญ่มักจะนิยมมาเล่นที่ชั้นนี้ก็คือชั้นที่1แค่ชั้นที่1นี่ก็เดินเกือบจะไม่ไหวแล้วล่ะค่ะเอาซะแบบว่าแฮกเหมือนกันเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศที่มองไปด้านบนนู้นนะคะเห็นไหมคะว่าน้ำตกที่ไหลลงมาเนี่ยนะเหมือนคลองค่ะและน้ำก็เหมือนว่าไหลลงมาพลูอันนี้จินตนาการเองนะคะแต่ละคนก็ลงไปเล่นน้ำกันเรียบร้อยแล้วนะคะแม้กระทั่งช่างแต่งหน้านะคะหน้าไม่เคยดูรู้